ชายหาดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของทุกครอบครัวโดยเฉพาะเด็กๆที่มักจะสนุกสนานกับการก่อปราสาททรายบนผืนทรายที่ขาวสะอาดและทอดตัวยาวสุดสายตาหรือไม่อย่างนั้นก็กระโดดลงไปดำผุดดำว่ายในน้ำแล้วกระโจนเข้าใส่คลื่นลูกโตที่กำลังม้วนตัวถาโถมเข้าใส่ฝั่งแต่ทุกๆสถานที่ก็ย่อมมีเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นซึ่งชายหาดแต่ละที่ก็ย่อมมีเรื่องเหล่านั้นเช่นกันบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือน่าสนุกสนานแต่บางเรื่องก็อาจจะเป็นประวัติศาสตร์อันแสนขมขื่นของมนุษยชาติซึ่งชายหาดที่มีเรื่องราวอันน่าสนใจเกิดขึ้นจะมีที่ไหนบ้างไปติดตามกันครับ อาชีพรายได้ดีแถมเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนึกถึงเรามารุโชติเราคือโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. ชายหาดโอมาฮาชายหาดโอมาฮามีความยาวประมาณ8กิโลเมตรมีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนชายฝั่งทะเลนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสโดยหันด้านหน้าหาดเข้าสู่ทิศทางที่เป็นช่องแคบอังกฤษปลายหาดทั้งสองด้านเป็นหน้าผาหินตัวหาดค่อยๆลาดลึกลงไปในน้ำเป็นระยะทาง275เมตรแม้ว่าในปัจจุบันนี้ชายหาดโอมาฮาจะเป็นชายหาดที่สวยงามและสงบเงียบเหมาะสมที่จะมาท่องเที่ยวแต่หากย้อนเวลาไปเมื่อประมาณ80ปีก่อนซึ่งตรงกับช่วงปี 1914 แล้วบริเวณนี้กลับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่งทางการทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งนำโดยกองทัพของประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษและแคนาดาได้ทำการยกพลขึ้นบกที่ชายหาดโอมาฮาโดยมีกำลังทหารประมาณ 156,000 นายเพื่อเริ่มปฏิบัติการปลดปล่อยประเทศฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆออกจากการยึดครองของฝ่ายอักษะซึ่งนำโดยประเทศเยอรมนีอิตาลีและญี่ปุ่นโดยวันนี้เรียกว่าวันดีเดย์ซึ่งคำว่าดีเดย์นี้ย่อมาจากคำว่า Deliverance Day มีการต่อสู้กันอย่างหนักที่ชายหาดโอมาฮาจนทำให้ทหารของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตเป็นจำนวนมากแต่ในท้ายที่สุดแล้วฝ่ายสัมพันธมิตรก็สามารถยึดครองชายหาดแห่งนี้เอาไว้ได้ซึ่งในปัจจุบันก็มีอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงการเสียชีวิตของทหารในวันยกพลขึ้นบกตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดกึ่งกลางของหาดรวมถึงยังมีเศษซากบังเกอร์ของชาวนาซีหลงเหลืออยู่ด้วยส่วนชื่อของชายหาดโอมาฮาที่เรียกกันอยู่ในปัจจุบันนี้แท้ที่จริงแล้วก็มาจากชื่อของรหัสเรียกขานของปฏิบัติการยกพลขึ้นบกในบริเวณนี้ 2. ชายหาดเมืองชานักคาเล่แห่งสงครามกรุงทรอยเรื่องราวของสงครามและม้าไม้เมืองทรอยนั้นเป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริงและเป็นสงครามระหว่างชาวกรีกกับชาวทรอยซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของฝ่ายกรุงทรอยด้วยอุบายม้าไม้ของฝ่ายกรีกซึ่งในปัจจุบันสมรภูมิการรบของมหาสงครามกรุงทรอยก็อยู่ที่เมืองชานักคาเล่ประเทศตุรกีเมืองชานักคาเล่ตั้งอยู่ติดกับทะเลและอยู่ในตำแหน่งที่แคบที่สุดของช่องแคบดาร์ดาเนลโดยมีทะเลอีเจียนและทะเลมามาราขนาบอยู่ทั้งสองด้านหาดทรายของกรุงทรอยหรือเมืองชานักคาเล่ในปัจจุบันจึงกลายไปเป็นสมรภูมิสำคัญระหว่างชาวกรีกและชาวทรอยที่รบพุ่งห้ำหั่นกันดังที่ปรากฏว่ายังมีซากกำแพงเมืองทรอยหลงเหลืออยู่นอกจากนั้นในช่วงปี 1915 ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้นกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งนำโดยฝรั่งเศสอังกฤษและรัสเซียก็ยังต้องเดินทัพผ่านเมืองชานักคาเล่และชายหาดของเมืองเพื่อที่จะเข้าสู่ทะเลดำต่อไปแต่กองทัพของตุรกีซึ่งในขณะนั้นอยู่ในฝ่ายมหาอำนาจกลางก็ได้ทำการต่อต้านอย่างหนักจนกระทั่งได้รับชัยชนะในสมรภูมิครั้งนี้ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงการสงครามในครั้งนั้นด้วย 3. ชายหาดที่โคลัมบัสคิดว่าเป็นอินเดียในขณะที่นักสำรวจและบุคคลทั้งหลายในอดีตมีความเชื่อว่าโลกของเราแบนและผู้ที่เดินทางไปจนสุดขอบโลกอาจจะตกโลกได้คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักเดินเรือและนักสำรวจชาวอิตาเลียนกลับมีความเชื่อที่แตกต่างไปว่าโลกมีลักษณะเป็นทรงกลมและทุกๆคนสามารถเดินทางไปยังประเทศจีนหรืออินเดียโดยการเดินทางไปยังทิศตะวันตกได้ดังนั้นในขณะที่นักเดินเรือหรือนักสำรวจทั้งหลายมักจะออกเดินทางไปยังประเทศจีนและอินเดียทางทิศตะวันออกเท่านั้นแต่โคลัมบัสก็กลับเดินทางไปในทิศตะวันตกเนื่องจากเขามั่นใจว่าตนเองนั้นจะสามารถเดินทางไปจนกระทั่งถึงอินเดียหรือจีนใน
ในทิศทางนี้ได้ในขณะที่โคลัมบัสวางแผนไว้เช่นนั้นเขาก็ต้องประสบกับปัญหาใหญ่ประการแรกซึ่งก็คือกษัตริย์ของโปรตุเกสไม่ทรงเชื่อว่าโลกกลมพระองค์จึงไม่สนับสนุนเงินทุนและกองเรือให้กับโคลัมบัสเพื่อทำการพิสูจน์ว่าโลกกลมแต่โคลัมบัสก็ยังโชคดีเนื่องจากว่ากษัตริย์แห่งประเทศสเปนได้ทรงสนับสนุนให้โคลัมบัสทำการพิสูจน์ความเชื่อของเขาโดยพระองค์ได้ประทานเรือ3 ลำพร้อมกับลูกเรือให้กับเขาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วโคลัมบัสก็ออกเดินทางจากยุโรปเมื่อวันที่12 ตุลาคมปี 1492 โดยสั่งให้กองเรือแล่นไปในทิศตะวันออกจนกระทั่งไปถึงดินแดนแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักว่าคือดินแดนใดโคลัมบัสจึงตั้งชื่อของเกาะที่เขาขึ้นไปเหยียบเป็นครั้งแรกว่าซานซัลวาดอร์ซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้าช่วยในปัจจุบันนี้ก็คือเกาะแห่งหนึ่งในหมู่เกาะบาฮามัสโดยที่โคลัมบัสคิดว่าดินแดนแห่งนี้คือส่วนหนึ่งของอินเดียหรือจีนส่วนชนพื้นเมืองบนเกาะเรียกเกาะแห่งนี้ว่ากัวนาฮานีซึ่งมีความหมายว่างดงามและอ่อนโยนแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่นอนว่าโคลัมบัสขึ้นชายหาดที่เกาะซานซัลวาดอร์ที่บริเวณใดแต่ก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ของโคลัมบัสขึ้นที่ชายหาดลองเบย์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะซานซัลวาดอร์โดยอนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเป็นรูปไม้กางเขนสีขาว 4. ชายหาดลีพราวส์เบย์ชายหาดลีพราวส์เบย์อยู่ที่ฮ่องกงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนิยมมาเยี่ยมเยือนเพื่อสักการะเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บนชายหาดแห่งนี้แต่ก่อนที่ชายหาดแห่งนี้จะมีลักษณะดังเช่นปัจจุบันเมื่อปี 1841 ชายหาดลีพราวส์เบย์และบริเวณโดยรอบเคยเป็นรังโจรสลัดที่คอยออกปล้นและโจมตีเรือสำเภาที่เดินทางไปค้าขายกับประเทศจีนมาก่อนจนกระทั่งมีการปราบปรามครั้งใหญ่จากกองทัพราชนาวีอังกฤษพวกโจรสลัดจึงถูกกำจัดไปชื่อของชายหาดรีพาวส์เบย์จะมีที่มาอย่างไรนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดแต่ก็มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่าชื่อของชายหาดแห่งนี้มีที่มาจากชื่อของเรือรบหลวงรีพาวส์ซึ่งเคยประจำการอยู่ที่น่านน้ำของชายหาดนี้แต่เมื่อทำการสืบค้นต่อไปแล้วก็กลับพบว่าเรือรบหลวงรีพาวส์ไม่เคยแล่นเข้ามาในน่านน้ำของฮ่องกงเลยแต่มันประจำการอยู่ที่แนวชายฝั่งด้านตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกาดังนั้นที่มาของชื่อชายหาดรีพาวส์เบย์จึงยังเป็นปริศนาที่รอการหาคำตอบอยู่ 5. ชายหาดซงโดชายหาดซงโดอยู่ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้มีความยาวประมาณ800 เมตรและถือว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศเกาหลีซึ่งมีความสวยงามมากจนกระทั่งได้รับการยกย่องให้เป็นเนเปิลส์แห่งตะวันออกโดยในช่วงปี 1910 ถึงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นประเทศเกาหลีมีสถานะเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในเกาหลีในเวลานั้นต้องการที่จะพักผ่อนในสวนสาธารณะแต่ในตอนนั้นยังไม่มีสวนสาธารณะในเกาหลีชาวญี่ปุ่นจึงพยายามค้นหาสถานที่ต่างๆที่มีความเหมาะสมในการจัดตั้งให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจดังกล่าวจนกระทั่งในที่สุดแล้วก็พบว่าบริเวณชายหาดซงโดมีความเหมาะสมที่สุดเนื่องจากว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองสะดวกในการเดินทางจึงมีการสร้างร้านอาหารและที่พักอาศัยของชาวญี่ปุ่นขึ้นที่หาดซงโดทำให้มีผู้คนหลั่งไหลมาพักและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากชายหาดแห่งนี้จึงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาในปี 1980 ชายหาดซงโดก็ทรุดโทรมลงอย่างมากทำให้นักท่องเที่ยวต้องเปลี่ยนไปเที่ยวที่ชายหาดอื่นแทนชายหาดที่เป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของเกาหลีจึงรั้งผู้คนไปตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งถึงปี 2000 ทางการของเกาหลีใต้จึงมีการปรับปรุงชายหาดซงโดขึ้นมาอีกครั้งซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีสภาพที่สวยงามและมีผู้คนกลับมาท่องเที่ยวเช่นเดิมแล้ว 6. ชายหาดแห่งด่านซานไห่กวนกำแพงเมืองจีนทอดตัวยาวคดเคี้ยวดุจพญามังกรที่นอนทอดร่างเป็นประการโดยมีป้อมที่สำคัญหลายแห่งและหนึ่งในนั้นก็คือป้อมประการที่ด่านซานไห่กวนซึ่งด่านแห่งนี้มีลักษณะที่พิเศษและสวยงามมากกว่าด่านแห่งอื่นเนื่องจากมีส่วนที่ทอดตัวยาวจากชายหาดลงไปในทะเลทำให้บริเวณแห่งนี้ดูสวยงามและน่าเกรงขามไปพร้อมกันด้วยโดยส่วนที่อยู่ในทะเลนั้นได้รับการเรียกขานว่าเหล่าหลงโถซึ่งมีความหมายว่าเสียนมังกรเท่าด่านซานไห่กวนตั้งอยู่ที่เมืองฉินหวงเต่ามณฑลเหอเป่ยประเทศจีนและถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงตามพระราชโองการของจักรพรรดิหมิงเฉิงจู
ด่านแห่งนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นทั้งฐานทัพของกองทัพบกและกองทัพเรือโดยในรัชสมัยของพระองค์นั้นเจิ้งเหอขันทีผู้มีความสามารถในการเดินเรือได้เดินทางออกไปสำรวจดินแดนต่างๆจากด่านซานไหกวนอยู่หลายครั้งนอกจากนั้นด่านแห่งนี้ก็ยังตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกสุดของแนวกำแพงเมืองจีนอีกด้วยชายหาดอาจจะเป็นเพียงสถานที่แห่งหนึ่งแต่หากได้สืบค้นเรื่องราวของชายหาดเหล่านั้นลึกลงไปแล้วก็อาจจะพบว่าเคยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นบนสถานที่เหล่านี้เพียงแต่ว่าผืนทรายและการเวลาได้ปกปิดเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้อย่างมิดชิด